นมหกฮะนมหกไม่มีมึงดูยังไงหกวะเหนื่อยแล้วเนี่ยตื่นยังหิวสั่งอะไรถึงเจโบหิวกาแฟไม่ทำไมมีบคสนะคะมาเร็วๆเจ๊มาเร็วเมื่อกี้ก็คือออเดอร์ก็คือเข้าตั้งแต่ห้วยกระแจะห้วยกระแจะจนถึงที่พวกเธอถึงอ่ะฉันยังไม่หยุดอ๋อส่งลูกไปโรงเรียนส่งลูกไปโรงเรียนจ้ากินข้าวจ้าลูกจ้ากินข้าวเหมือนเลยอะเหมือนไม่ใช่ฝนนะแต่มันคือฝนอ๋อหัวฉันละก็ตกใจเพราะบางทีเขารอเป็นชั่วโมงค่ะใช่ลดลงอย่างนี้ใช่เนี่ยสุดยอดอ่ะดีแล้วที่แม่ลดลงลดลงหมดเลยเนี่ยใช่เขารอรถทุกคนที่รอเข้าคิวก็คือลงหมดน้องก็บอกว่าขอออกมาขี่ก่อนหนึ่งไม่ไหวแล้วแม่จะมีสวมอยู่บนรถแล้วจ้าเลยนะอันเนี้ยสวัสดีอะไรนะชิมดิจะสวัสดีไม่ใช่มิสแกนอะไรนะเร็วมิสแกนแล้วจะมาดีไม่ใช่มิสแกนมากระดีหรอมากระดีมากระดีไปที่สุดไหนอะไรนะลิ้นพันเรากำลังจะไปไหนกันคะโยโย่เหมือนเลยนะเจ๊อะสู้ได้ไหมสีอ่ะถามก่อนสีอะไรชุดพูดเลยว่ามีจ้าอะไรถึงพี่ตรงไปเรื่อยๆกว่านะใช่อันนี้เหมือนรูปนี้เลยที่เขาถ่ายตรงนั้นนะคะอันนี้แหละนะเนื้ออะไรใช่ค่ะอ๋อเราไม่มีกาอุ้ยกล้องสวยอุ้ยแสงสวยว่ะดำเนินรายการหน่อยเร็วสวัสดีค่ะต้องอัดจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเกี่ยวไป
กินเสร็จแล้วเดินเล่น โอเคถ้าเกิด ก็น้องบ้านอยู่ตรงนี้อ่ะ ถ้าเขาว่าพี่บอกว่าน้องให้เข้าเลยนะ ก็มีคนเข้าไปตั้งหลายคนแล้ว หรอ ก็ได้เก๊เล่นเอาอ่ะ ช่วงเวลาเย็นอ่ะ ไม่ทายไม่ทาย โพสต์ไป 1 2 3 4 สับเร็วสับทำท่าสับยังไงโอ้โหอะไรขนาดนั้นวะสับหมู ยิ้มน้องแบบเหนื่อยเป่งเลย เฮ้ยวันอังคารไม่ตอนแรกมันก็แน่นแหละน่าจะใส่บ่อยคิดว่าละคิดว่าพอนั่นน่ะดึงมันก็เลยไม่แน่นไม่ใช่ตอนแรกมันแน่นเลยก็คิดว่าเล่นมุกอะไรสภาพคนมามอไซค์ สวย สวยไหม ดูว่าสวย คนสู้ชีวิตอ่ะเขาเรียกว่าคนสวย สวยหรือสวยนะ สวยสวย
โกรธอะไรกันโกรธกันวะ มาอีกแล้ว วันนี้หนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยฝนตกทั้งวันเลย เที่ยวทะเลใกล้ๆตรงนี้ ค่ะ ทะเลตรงเนี้ยใกล้ ถ่ายรูปไปเรื่อยเรื่อยจะดังขายดีนะด้วย เดี๋ยวทำไม่ทันแล้วเนี่ยแต่อร่อยจริงๆ อร่อย อร่อยจริงมะม่วงอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าตลอดดี กินมะม่วงนางงามจักรวาลกิน2 รอบเลยนะตอนเขาเป็นมิตรแกรนด์น่ะเขามาพักที่สยาม แล้วก็เหมาโรตีเข้าไปเลี้ยงนางงาม200 กว่าคนน่ะกินโรตีเลี้ยงแถวยาวคนได้นางงามจักรวาลน่ะมันกินมะม่วง2 เที่ยวเลยเขาบอกว่าเนี่ยไอ้คนเนี่ยตัวเต็งเขาว่าเนี่ย ก็ได้จริง ได้จริงๆ อันนี้ครั้งแรกนะโรตีมะม่วงอันนี้ไม่เคยกินได้เห็นว่าอะไรนะ แต่ก่อนนี่มันมีโรตีมะม่วงมีโรตีทุเรียนโรตี อ๋อ แล้วแต่หน้าใช่ไหมคะ ขนุนก็อร่อยขนุนน่ะฉีกเข้าไปจะหอมมากหอมมาก มันแปลก รสชาติเป็นไงคะ ๆอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเป็นไงคะ นางงามจักรวาลคนที่ 3กำลังกินอยู่อันจักรวาลนี่จักรยาน เ
เนี่ยอันเนี้ยเจ๊ก็คือเลือกไปแล้วว่าเจ๊เอาค่าย แต่นั้นก็น่าจะแบบทุเรียนถ้าอย่างมะม่วงต้องกินมะม่วงที่เปรี้ยวก่อนเดี๋ยวกินมะม่วงหวานได้ค่ะไม่ก็ถ้าทุเรียนเนี่ยก็ต้องไปเป็นแบบไอ้นี่เลยเป็นทุเรียนถ้าจะกินที่มีข้าวเหนียวทุเรียนใช่ปะเขาเรียกว่าทุเรียนใช่ปะอ๋อเราคิดว่ามันเดียวกันแต่อันนี้ก็ทุเรียนอ๋อแต่อันนี้มันไม่หวานหรอกมันไม่หวานเท่าทุเรียนข้าวเหนียวอ๋อ ไฮโซท่านหนึ่ง follow me ว่ะ follow me on Instagram ป่ะ